เด็กเสียงริ้วน้องบิวเคนธีราครับรับบทบาทเป็นทางด้านธนูเงินสายเลือดของธนูทองนาเอ๋ยนาดูดูหน่อยนะยานาดีนาเอ๋ยนาดูดูหน่อยนะยานาดีสองนาดูนารู้ดี การติดตามด้วยการจบไปยิงครับคุณกระต่ายหวานครับน้องปลื้มครับรู้ไหมชอบคนเมตตาชอบคนสมเพชทุกเวทนาดูชอบคนหาเห็นให้ความสงสารให้รู้มาดูชอบดูที่รู้ใจน่าดีนะดูให้เธอดูสิตาพาดูไม่เข้ามือถูลูกตาถูกช้าผู้เย็นถูเป็นประจำถูจุดด่างดำถูกน้ำคนหาคำถูรู้หนูรู้คนต้องเมตตาขอกราบท่านไหว้ตาได้นะดูให้ได้รู้